ของความเสียใจก็คือความจริงที่สองเราไม่พูดกันไม่เคยจะมองตากันได้แต่คิดและทำอะไรไปตามต้องการโดยไม่สนใครต้นเหตุของรอยน้ำตาไม่เคยเยียวยารักษาด้วยความเข้าใจมันเป็นเพราะความไม่รู้ไม่เคยดูให้ลึกลงไปข้างในหัวใจได้แต่ทนเก็บไว้ผิดอะไรไม่เคยคิดทางเมื่อไรจะเข้าใจเมื่อไรจะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจได้ไหมคืนนี้ช่วยพังทลายกำแพงที่มีให้ใจของเรามีวันที่ดีที่สวยงามถ้าหากว่าเราพูดกันก็คงไม่ทำให้สองเราต้องร้องไห้และคงไม่เป็นเช่นนี้คงจะมีทุกวันที่ดีให้กันและกันอยากให้เป็นอย่างนั้นพอจะทำให้กันได้ไหมเมื่อไรจะเข้าใจเมื่อไรจะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจได้ไหมคืนนี้ช่วยพังทลายกำแพงที่มีให้ใจของเรามีวันที่ดีที่สวยงามอยากจะลบเลือนภาพเก่าๆอยากจะทำให้เราได้เข้าใจกันสักครั้งเมื่อไรจะเข้าใจเมื่อไรจะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ